มาแล้วครับหมูย่างนะครับนี่อย่างนี้น้ำเก๊กฮวยต้องเข้าแล้วนะนี่โอ้โหแม่บ้านเขาหมักเองนะครับหมักแล้วมาย่างให้กินนะนี่ฮะเป็นหมูย่างกระเทียมดำกระเทียมพริกไทยดำนะแต่พริกเนี่ยหอมนะแต่ผมเรียกชื่อไม่ถูกว่าพริกอะไรนะกินแล้วมันเวลากินแล้วกัดแล้วมันหอมดีฮะแม่บ้านเอามาใส่กระแกงหน่อไม้ผมก็เลยขอมาหน่อยว่ามันหอมดีนะพริกแบบนี้นะมาครับนุ่มฮะอร่อยฮะแม่บ้านเขาหมักเข้าเนื้อดีจังเลยฮะนี่ ไม่ไหวแล้วต้องอีกขออีกสักชิ้นนี่โอ้น้ำเก๊กฮวยต้องเข้าแล้วครับไม่ไหวแล้วครับอย่างเงี้ยช่ำๆเลยฮะมาครับหมูย่างด้วยกัน